รื่องนี้ว่าความลับของความสุขมีอยู่ว่าเราไม่ต้องมีทุกอย่างเพื่อมีความสุขถ้ารู้จักมีความสุขกับบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยกับบางทีที่อาตมาภาพได้นำเสนอมาก็เราก็จะเห็นได้ชัดว่าความจริงเราไม่ต้องมีทุกอย่างเพื่อมีความสุขนะเพียงแต่เรามองเห็นความสุขบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองเห็นเมื่อเรามองเห็นแล้วก็มีความสุขได้แล้วก็ในความสุขที่จะเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการฟังอย่างเดียวหรือการอ่านอย่างเดียวแต่ว่าประเด็นสำคัญสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เราเกิดความสุขในใจไม่ว่าเป็นความสุขในระยะสั้นหรือระยะยาวที่มั่นคงขึ้นเนี่ยก็คือการลงมือทำหรือลงมือปรับจิตใจของเราในขณะนี้เลยอันนี้อาตมาว่าก็เป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอนแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ตลอดหรือฝึกทักษะตรงนี้เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นหรือทำให้เราเนี่ยแน่นอนว่ามันมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาที่ใจเราอาจจะไม่ได้ถึงกับสุขแต่ว่าเวลาที่ใจเรานิ่งๆเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่เป็นทุกข์หรือเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยมันก็ไม่มีความทุกข์อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่น่าประจันนะครับทีนี้ในภาพในใจเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเรามีภาพในใจของเราว่าเราจะทำอย่างไรเราอยากจะมองเห็นอย่างไรแล้วก็ในใจของเราที่เป็นภาพในใจของเราเนี่ยอาจจะมีภาพในใจของเราที่สงบนิ่งมีความสุขุมมีการใคร่ครวญอันนี้ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงเรื่องของภาพในใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญภาพในใจที่เป็นกุศลก็แน่นอนว่าเวลาที่ใจเราเป็นกุศลนะเราก็ได้สัมผัสเลยอาจจะมาเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งนะถึงว่าภาพในใจมันจะเป็นนามธรรมแต่ว่ามันก็ทำให้เราเกิดความสุขในใจได้ถ้าเกิดว่าภาพในใจนั้นเป็นเรื่องราวที่ดีๆอะไรมาเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็การยึดพื้นที่คืนในบทที่3ในข้อที่3ของหนังสือความจริงหนังสือความลับของความสุขเนี่ยมีประมาณ100ความลับหรือ100ความลับนะในช่วงที่อาตมานำมาเสนอเนี่ยนำเสนอก็เพียงนิดหน่อยนะแต่ว่าแต่ก็ทรงพลังมากยึดพื้นที่คืนนะฮะการยึดพื้นที่คืนเนี่ยก็เป็นเรื่องของเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหรือคิดจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็กลัวคนตำหนิกลัวคนว่ากลัวคนกลัวหรือกลัวเสียงสะท้อนจากคนอื่นนะก็เลยทำให้เราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางครั้งเราอาจจะต้องยึดพื้นที่คืนนะครับคือบางครั้งเราต้องเขาเรียกว่าโยมนิกรบอกว่าหากคนใดเข้าใจเราบอกว่าก็ช่างเขาคิดยังไงก็คิดไปฉันจะทำในแบบของฉันวันนั้นโลกก็จะค่อยๆเป็นของเราและแน่นอนโลกก็จะเป็นของทุกคนเท่ากันนั่นแหละก็คือยึดพื้นที่คืนของเรามาว่าเราอยากจะทำอะไรในบางเรื่องถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันอาจจะทำให้ใจเราสั่นคลอนหรืออาจจะตื่นเต้นแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีเราอาจจะต้องก้าวข้ามมันอาจจะต้องยอมรับในการที่จะมีเสียงสะท้อนแต่ว่าเสียงสะท้อนเหล่านั้นก็อาจจะทำให้เราได้ปรับปรุงถ้าเกิดว่าเราอยู่ในคอมฟอร์ทโซนในพื้นที่ปลอดภัยมันก็อาจจะทำให้เราปลอดภัยแต่ว่าบางทีถ้าไปนานๆก็อาจจะทำให้เราอึดอัดได้เช่นเดียวกันบางครั้งเราก็อาจจะต้องก้าวข้ามออกมาจากคอมฟอร์ทโซนแล้วก็ยอมรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้พัฒนาขึ้นในเรื่องนั้นๆหรือทำให้จิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็มีการเมื่อจิตใจเราเข้มแข็งก็แน่นอนว่าการตั้งรับมันก็จะดีขึ้นตรงนี้นะญาติโยมก็ถ้าเรามองถึงประโยชน์ตรงนี้นะด้านมาในส่วนของในหัวข้อที่4นะญาติโยมก็คืออันนี้โยมนิกรมพูดถึงหัวข้อนี้ว่ารู้เพื่อทิศทางชีวิตเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อันนี้ในส่วนที่โยมนิกรมก็คือมีผู้ที่มาแชร์ก็คือชื่อโยมเต่าคือโยมบรรจงพงษ์พาณิชย์นะที่ได้มาแชร์ในกับเขาใน Facebook ของโยมนิกรมก็ได้พูดถึงการที่ได้มาพิจารณาดูตัวเราดูจิตใจของเราว่าเรารู้มันมีอยู่ประมาณ4หัวข้อนะญาติโยมว่าหัวข้อแรกก็คือรู้ว่าทำอะไรได้ดูว่าตัวเราเองเนี่ยเราทำอะไรได้หรือทำอะไรได้หรือทำอะไรได้บ้างหรือทำอะไรได้ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรได้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะบางครั้งบางอย่างเราจะได้ไม่ไปเสียเวลากับบางอย่างที่บางทีถ้าเกิดว่าเราให้เวลาตรงนั้นไปกับร่วมข้อนชีวิตของเราแต่ว่ามันอาจจะถึงเราจะให้เวลานั้นมากไปเนี่ยแต่ก็อาจจะทำให้เราเสียเวลาได้นะครับเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะทำไม่ได้ดีเท่าไหร่กับเรื่องนั้นนะครับถ้าหากว่าเรารู้ว่าเรามีกำลังที่จะทำเรื่องอะไรได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็จะทำให้เรา
มีศักยภาพในการที่เราจะทำสิ่งนั้นเหมือนถ้าอยากจะยกตัวอย่างเช่นว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะวิ่งให้เร็วกว่าม้าหรือวิ่งให้เร็วกว่าสุนัขอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แม้ถ้าเราจะพยายามไปทั้งชีวิตหรือค่อนชีวิตมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเสียเวลาเปล่าๆเนี่ยแต่เกิดว่าเรามาพยายามบางเรื่องที่เรารู้ว่าเรามีความสามารถหรือว่าเรามีความถนัดว่าเราทำได้เรื่องนี้เรารู้ว่าเราทำได้เนี่ยการรู้อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็รู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้อันเนี้ยโยมเตาก็บอกว่ารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้บางทีข้อที่สองเนี่ยก็ดูเหมือนง่ายๆนะแต่ว่าในความเป็นจริงคนเราไม่ก็ยอมรับว่าเราทำอะไรไม่ได้นะรู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ข้อที่สองถ้าเกิดว่าเรารู้นั่นก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับแต่ว่าบางทีโดยทั่วไปเราก็ไม่ค่อยจะพวกคนอาจจะไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้เสมอไปอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะไม่ค่อยยอมรับว่าเราทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่าเราก็ทำได้ทั้งหมดนะอะไรเงี้ยทีนี้ข้อที่สามรู้ว่าอยากได้อะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญของชีวิตเช่นเดียวกันนะญาติโยมว่าเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรในชีวิตของเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่โยมนิกรมเขียนว่าเราอยากมีชื่อเสียงไหมอยากร่ำรวยไหมหรือบางทีเราก็อาจไม่ได้อยากมีชื่อเสียงถึงขนาดที่โด่งดังมากหรือเราก็อาจจะไม่ได้อยากร่ำรวยจนเป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญของชีวิตเรานะครับแล้วข้อที่สี่ก็คือรู้ว่าไม่อยากได้อะไรนะอันนี้ถ้าเรารู้ได้นะก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าโดยมากคนเราก็อาจจะไม่ได้ยอมรับตรงนี้นะครับก็ในบทนี้เขาก็มาสรุปว่าเราทำอะไรได้ดีไม่มากนักหรอกแต่เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากนักเช่นกันบางครั้งเราเพียงหลงคิดว่าเราทำได้เยอะและหลงอยากได้มากกว่าที่ต้องการและจำเป็นชีวิตจึงสับสนก็คือว่าอันนี้เราก็อยากได้อันนี้เราก็อยากได้อันนั้นเราก็อยากได้คือมันอยากได้ไปแต่ว่าบางทีมันมากเกินบางทีเวลาของชีวิตเรามันอาจจะไม่ได้มากพอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะและโจทย์ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะบางทีเรารู้ว่าเราทำอะไรได้ดีนะก็อาจจะทำให้เราได้ความสุขกับชีวิตนะไม่ได้ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ด้วยนะรู้ว่าอยากได้อะไรนะเราอยากได้ชีวิตจริงๆเราเนี่ยเราอยากได้อะไรนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังอาตมาอยากจะแชร์นิดหนึ่งนะรู้ว่าเราทำอะไรได้อันนี้ก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ในช่วงหนึ่งที่ตอนที่อาตมาบวชพรรษาแรกอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนะญาติโยมอาตมาขึ้นเทศในพรรษาแรกที่วัดที่บ้านเกิดของอาตมาเนี่ยก็พระทุกรูปเนี่ยพระบวชใหม่ก็จะต้องขึ้นเทศแล้วก็จะต้องฝึกอ่านคัมภีร์ขึ้นไปแล้วก็ไปอ่านบทธรรมะเนี่ยแต่อาตมาก็ได้ถึงคิวอาตมาก็ได้ขึ้นไปเทศแล้วก็ไปอ่านการเทศแล้วเวลาที่อาตมาลงมาอาตมารู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวอาตมาแน่นอนวิธีของการเทศแบบนี้อันนั้นเป็นพระพรรษาแรกที่อาตมาก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะบวชอยู่หรือเปล่านะแต่มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นว่าอันนี้ไม่ใช่วิธีของเราแน่นะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรได้หรืออย่างเช่นหลักการที่เราบวชมาในพุทธศาสนาอันนี้ในส่วนตัวของอาตมานะเรารู้ว่าเราชอบอะไรหรือเราทำอะไรได้หรือเรามีความต้องการขนาดไหนว่าชีวิตเราจริงๆเนี่ยเราต้องการร่ำรวยหรือเปล่าถ้าเราเลือกมาในวิธีของนักบวชอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แต่ละคนก็อาจจะมีคำตอบของแต่ละคนเพราะนั้นเมื่อเราเลือกวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราโฟกัสกับความสุขที่เราจะได้รับได้เช่นเดียวกันแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่อยากได้อะไรถ้าเกิดว่าเรารู้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นอาตมาว่าก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะก็ขอนมัสการกับครูบาอาจารย์ที่เข้ามาด้วยนะครับตลอดจนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตอนนี้ก็ญาติโยมก็นโมทนากับญาติโยมไปด้วยนะอย่างนี้ทีนี้มาในหัวข้อในหัวข้อที่5ของหนังสือเล่มนี้นะญาติโยมวัดกันที่แกว่งแขนนะก่อนที่จะมาพูดถึงหัวข้อนี้นะญาติโยมอาตมาอยากจะข้ามไปหนึ่งหัวข้อของหนังสือเล่มนี้เลยนะญาติโยมมันเป็นหัวข้อที่25คือมันน่าสนใจนะญาติโยมในหัวข้อนี้เทลิสนี่คือนักปรัชญากรีกนะเมื่อมีคนถามก็ว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดเทลิสก็ตอบว่าการรู้จักตัวเองเนี่ยยากที่สุดแล้วเมื่อถูกถามว่าอะไรง่ายที่สุดเทลิสก็ตอบว่าการแนะนำคนอื่นง่ายที่สุด
เราจะมีชีวิตอย่างมีคุณธรรมและยุติธรรมได้อย่างไรอันนี้ก็มีผู้ถามเขาบอกว่าเมื่อเราไม่ทำในสิ่งที่ติเตียนผู้อื่นอันนี้เทริสตอบเราจะมีชีวิตอย่างมีคุณธรรมและยุติธรรมได้อย่างไรเมื่อเราเทริสก็ตอบว่าเมื่อเราไม่ทำในสิ่งที่ติเตียนผู้อื่นอันนี้เทริสตอบนะแล้วทำไมเราจึงทำก็เพราะติคนอื่นนั้นง่ายเข้าใจตนเองนั้นยากอันสุดท้ายนี้เทริสไม่ได้ตอบอันนี้อาจจะเป็นคำตอบของโยมนิกรมนะที่เขียนหนังสือเล่มนี้อันนี้อาตมาก็มองว่าเป็นเรื่องที่จริงมากเลยนะเดี๋ยวว่าอันนี้นักปราชญ์ชาวกรีกนะนักปรัชญาชาวกรีกชื่อเทริสนะก็อะไรคือสิ่งที่ทำยากที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองคือมันสอดคล้องกับหัวข้อที่อาตมาที่โยมเต่าได้พามาชวนดูในวิธีดูตัวเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าwisdom นะภูมิปัญญานะใน4หัวข้อคือรู้ว่าทำอะไรได้รู้ว่าทำอะไรไม่ได้รู้ว่าอยากได้อะไรแล้วก็รู้ว่าไม่อยากได้อะไรเนี่ยคือการรู้จักตัวเราเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากอาตมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่จริงเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวแล้วในส่วนของตัวอาตมาเองเนี่ยก็ระมัดระวังมากบางทีเราก็พลาดนะบางทีเราก็อาจจะไปติเตียนคนอื่นโดยที่ทั้งเจตนาและไม่เจตนาเนี่ยอันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่อาตมาก็พยายามที่จะระมัดระวังแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่การแนะนำคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เทริสก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายอาตมาก็มองว่าใช่การแนะนำคนอื่นเนี่ยง่ายกว่าการรู้จักตัวเองตัวในส่วนตัวของอาตมานะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าค้นหาจริงๆนะว่าการรู้จักตัวเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวบางครั้งการแนะนำคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่านะก็เป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำไมเราจึงต้องฝึกฝนทำไมเราจึงต้องค้นหาเคล็ดลับของความสุขในหนังสือของโยมเนกรมได้มาว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียวในข้อที่5นี่ว่าวัดกันที่การแขวนแขนตรงนี้ที่มาชอบมากนะโยมอาจจะเคยได้ยินกับเรื่องราวนี้นะไม่รู้ว่าโยมบุเพื่อนครูเทียนหรือท่านอื่นๆนะอย่างโยมแอนโยมปูนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆนะที่อามาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็มันมีเรื่องหนึ่งที่มีเรื่องเล่าในวันเปิดการศึกษาของโสกราติสนะครับนักปรัชญาคนสำคัญแห่งเอเธนส์นะครับกล่าวกับนักเรียนของเขาว่านับจากนี้ไปผู้คนทุกคนต้องพยายามแกว่งแขนไปข้างหน้าและข้างหลังติดต่อกันทุกวันดูว่าพวกคุณจะทำได้สม่ำเสมอมากแค่ไหนนักเรียนทั้งหลายคิดว่านักเรียนทั้งหลายก็คิดกันว่าโอ้ยอย่างนี้สบายมากไม่เหลือบากฝ่าแรงนะไม่เหลือบากฝ่าแรงแน่นอนเวลาผ่านไป1 เดือนโสกราติสก็ถามนักเรียนว่าพวกคุณมีใครบ้างที่แกว่งแขนได้300 ครั้งต่อวันก็มีผู้คนยกมือขึ้นเพียง2 ใน 3เพียง2 ใน 3นะโยมผ่านไปอีก1 เดือนเหลือเพียง1 ใน 3เท่านั้นผ่านไป1 เดือนเหลือ1 ใน 3 1 ปีให้หลังโสกราติสถามด้วยคำถามเดิมอีกครั้งโปรดบอกข้าพเจ้าด้วยว่ายังมีใครออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขนแบบง่ายๆนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอบ้างทั้งห้องไม่มีใครยกมือแม้แต่คนเดียวทั้งห้องไม่มีใครยกมือมีแค่คนเดียวเล็กโยมที่ยกมือคนนั้นก็คือเขาชื่อว่าเพลนโตก็คือเป็นลูกศิษย์ของโสกราติสที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นนักปราชญ์ที่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ชวนดูเรื่องอะไรนะโยมเรื่องนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของการที่ทำสม่ำเสมอในระยะยาวมันดูเหมือนเรื่องง่ายเลยนะการแข่งขันไปแข่งขันมาเนี่ยวันประมาณ300 ครั้งโอ้ลูกศิษย์ของโสกราติสเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้มันไม่เหลือบากฟ้าแรงนะในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีคนออกสตาร์ทพร้อมกันมีจำนวนมากมีนักฝันมีมากนักลงมือทำมีน้อยแต่น้อยกว่านั้นคือคนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมออันนี้น่าคิดมากนะอาตมาว่าตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับของความสุขนะมันเป็นความสุขที่ทั้งให้ความสุขในการฝึกฝนในปัจจุบันด้วยแล้วก็เป็นความสุขที่มั่นคงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากการแข่งขันมาการฝึกสมาธิฝึกการรับมือกับสิ่งที่มากระทบในจิตใจเรานะอาตมาว่าถ้าเกิดมันเป็นการฝึกวันหนึ่งแบบน้อยไปฝึกไปเรื่อยๆนะแล้วก็เหมือนเพลโตเนี่ยโอ้โหอาตมาว่าอาจจะไม่เท่าเพลโตเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับของความสุขทั้งในปัจจุบันแล้วก็เป็นความสุขที่ยั่งยืนกับคนนั้นเลยทีเดียวนะอาตมาว่าในส่วนหนึ่งที่เคล็ดลับตรงนี้พูดถึงเรื่องของมันดูง่ายๆนะวันหนึ่งเนี่ย
แข่งแขนประมาณ300ครั้งแล้วก็การแข่งแขนเนี่ยเขาบอกว่าในงานวิจัยที่เขาวิจัยออกมาว่าการแข่งแขนนี่ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ดีต่อร่างกายด้วยการแข่งขันไปแข่งขันมาเนี่ยเพราะนั้นการกระทำที่ติดต่อเนี่ยทีนี้ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอาตมาก็ชวนดูเหมือนกันว่าในช่วงเข้าพรรษา300วันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอาจจะทำในช่วงระยะญาติโยมอาจจะตั้งเดี๋ยวจะมีหัวข้อหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องเชื่อมโยงเกี่ยวกับในช่วงของการเข้าพรรษาแล้วหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อที่6นี้นะญาติโยมพูดถึงเรื่องของชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยสัจจะชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยสัจจะนะญาติโยมอันนี้จะมาว่าเป็นเรื่องจริงมากนะชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยสัจจะเนี่ยแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ก็ชวนดูในแง่มุมหลายแง่มุมเลยนะแล้วก็พูดถึงเรื่องญาติโยมที่มีพื้นของพุทธศาสนาอยู่นะก็จะเห็นตรงนี้ได้ชัดเลยนะก็ในบทเนี้ยที่ญาติโยมได้โยมนิกรมได้นำเรื่องนี้ที่มีผู้ที่มาแชร์ในสเตตัสของเขาที่มีผู้เข้าไปฟังจำนวนล้านกว่านะแล้วก็แม้กระทั่งในกับเขาหรือเฟซบุ๊กของเขาเนี่ยก็ในหัวข้อนี้พูดถึงชีวิตเนี่ยเปลี่ยนได้ด้วยสัจจะนะครับก็มีโยมนิกรมก็ได้ฟังว่าโจทย์ของว่าถ้ำญาติโยมก็คงจะรู้จักนะว่าถ้ำกระบอกเนี่ยว่าถ้ำกระบอกเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เขาเป็นสถานที่ไปเลิกยาเสพติดนะที่วัดถ้ำกระบอกมันก็มีชื่อเสียงมากญาติโยมก็คงเชื่อว่าหลายท่านคงได้ยินเรื่องนี้แล้วก็เขาจะให้ยาแรงเลยนะญาติโยมไปเนี่ยใน5 วันแรกเนี่ยก็คนที่ทานยาเนี่ยก็จะอ้วกออกมาจนก็เรียกว่าถึงขนาดว่าล้างจนข้างในนี้มันสะอาดบางคนก็ถึงขนาดว่าเข็ดกันไปเลยอะไรเงี้ยเวลาที่ดื่มไอ้ยานี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะอ้วกออกมาแต่ถึงกระนั้นเนี่ยอาจารย์วิจิตรเนี่ยอาจารย์วิจิตรอาคาจิโตเนี่ยก็ย้ำว่าสิ่งที่ทำให้เลิกยาได้สำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่สมุนไพรที่มีส่วนช่วยเพียง 20% เท่านั้นนะส่วนของสมุนไพรเนี่ยมันเป็นส่วนช่วยเพียง 20% เท่านั้นแต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนเลิกได้แล้วก็ไม่กลับไปติดยาเสพติดเนี่ยที่เป็นจำนวนมากก็อาจจะมีส่วนน้อยที่กลับไปติดอีกนะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็เข็ดหลาบไปเลยแล้วก็เลิกได้เนี่ยที่เลิกได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือสัจจะญาติโยมอันนี้อาตมากำลังนำมาสู่ในวันนี้เลยว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยสิ่งถ้าเกิดว่าพระเข้าจำพรรษาเนี่ยบางหลายคนก็จะอธิษฐานในใจอย่างพระเข้าจำพรรษาเนี่ยก็จะอธิษฐานในใจว่าเราจะอยู่จำพรรษา3 เดือนนะที่เนี้ยที่เดียวที่ตรงเนี้ยถ้าไปที่อื่นก็ไม่เกิน7 วันก็จะกลับมารับอรุณที่วัดอันนี้ก็คือการตั้งสัจจะอธิษฐานอันนี้ก็คือเป็นวิธีของพระสงฆ์ญาติโยมแล้วก็มีหลายๆท่านก็ใช้วิธีนี้คือตั้งสัจจะว่าใน3 เดือนเนี้ยเราจะทำอะไรบางคนก็อาจจะเลิกบุหรี่บางคนก็อาจจะตั้งสัจจะว่าเราจะมีสติมากขึ้นเราจะพูดคำหยาบน้อยลงเราจะมีอะไรก็แล้วแต่ละคนที่จะตั้งสัจจะขึ้นในช่วงเข้าพรรษาก็คือนำวิธีเหล่านี้เอามาใช้ก็จึงเป็นการประยุกต์นำใช้ได้อย่างที่สำคัญมากๆและอาตมาก็มองว่าสัจจะเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทั้งความสุขทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวแล้วก็การที่มีสัจจะเนี่ยไม่ทำให้เดือดร้อนในภายหลังด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็ในตรงนี้โยมนิกรมก็ได้เล่าต่อไปว่าแล้วก็ตั้งแต่สัจจะที่ก็คือการให้ปฏิญญากับพระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองศรัทธาสัจจะที่ว่าก็คือสัจจะบารมีหรือบารมีสิทธาของพระพุทธองค์การตั้งสัจจะตั้งสัจจะในใจนะครับให้คำสัตย์ในใจที่จะทำให้ได้จริงอันนี้เป็นเรื่องที่ก็โยมนิกรมก็พูดถึงสัจจะบารมีตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญและอาตมาว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่จะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่นำมาสู่ความสุขในใจเรานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเวลาที่ผู้เข้ามาบำบัดนี้ก็จะให้คำมั่นสัญญาหรือคำสาบานคือให้สัจจะแน่วว่าจะเลิกคือจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับให้เพียงยานะเพียงแค่ 20% แล้วก็จากการสัมภาษณ์ของผู้บำบัดเนี่ยโยมนิกรมก็เล่าให้ฟังว่าการให้สัจจะเนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมของพวกเขามากด้วยความกลัวความทุกข์ภัยที่จะตามมาคือการผิดคำสาบานเนี่ยนอกจากนั้นก็ยังช่วยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยมันมีเป้าหมายว่าจะเลิกยาให้ได้นะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะเป้าหมายทีนี้เราสามารถที่จะมาปรับใช้นะสัจจะบารมีปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตในเรื่องนี้นะญาติโยมก็คือการตั้งเป้าหมายในระยะสั้นตรงนี้อาตมาไม่ก็ได้คิดนะจริงๆหลายๆครั้งเนี่ยอาตมาก็จะตั้งเป้าหมายในระยะยาวนะบางทีเคยแชร์เรื่องนี้มาในครั้งก่อนว่า
เคยตั้งสัจจะตรงเนี้ยว่าตอนที่อาตมาบวชพรรษาแรกพอได้ยินคำจากพระบูชาไม่ใช่คำของครูสวดแล้วก็ตั้งสัจจะเลยว่าเราจะไม่สึกในพรรษาที่สองคือให้คำมั่นสัญญากับใจของเราอันนี้มันก็ส่งผลต่อระยะยาวต่อจิตใจเราด้วยเช่นเดียวกันก็ส่งผลต่อชีวิตเราเช่นเดียวกันเพราะนั้นแต่อาตมาไม่ได้มามองในมุมถึงการให้สัจจะในระยะสั้นแล้วมันสั้นมากเลยนะโยมในกรมบอกว่าก็เล่าถึงการที่ได้ไปสนทนากับพระอาจารย์ที่ของพระอาจารย์ท่านชื่อว่าพระอาจารย์วิจิตรนะพระอาจารย์วิจิตรที่โยมในกรมสนทนาด้วยบอกว่าเริ่มจากสิ่งที่เราติดขัดในชีวิตเช่นเป็นคนชอบโกรธคนอื่นเป็นคนชอบโกรธคนอื่นชอบตะคอกนินทาคิดร้ายหรืออาจจะติดบางอย่างเช่นเกมมือถือเหล้าบุหรี่ขนมหวานแหม่ขนมหวานเนี่ยอาตมาก็นะตอนหลังนะจะต้องเอามาตรงนี้แบบน่าจะเป็นให้มันสั้นลงนะอาจจะไม่ต้องถึงแบบ2 เดือนเป็นปีอะไรเงี้ยอันนี้ต้องนำมาฝึกนำมาใช้ได้นำมาปรับใช้เช่นเดียวกันนะญาติโยมหรือพฤติกรรมซ้ำๆที่เราไม่ค่อยชอบตัวเราเองให้หยิบเอาสิ่งเหล่านี้มาตั้งเป็นสัจจะหรือแม้กระทั่งการที่เราจะปรับพฤติกรรมเราในช่วงเวลา1 ชั่วโมงอันนี้ระยะสั้นก็มาเลยนะญาติโยมเอาไม่ต้องยาวอาจจะไม่ถึงวันเป็น1 ชั่วโมงเราก็ตั้งสัจจะว่าตรงนี้เราจะตรงนี้เราจะให้ได้นะให้ได้แต่บางที1 ชั่วโมงเนี่ยบางทีอาจจะมาว่าถ้าเกิดไปปรับใช้อย่างเช่นว่าวันนี้เราจะเผชิญหน้ากับคนนี้ใน1 ชั่วโมงใน1 ชั่วโมงเนี่ยเราตั้งสัจจะว่าเราจะไม่หลุดนะเราจะอดทนนะเราจะอดกั้นนะเราจะผ่านมันใน1 ชั่วโมงนะเราจะไม่หลุดบางทีเราอาจจะใช้เวลาสนทนากับคนนั้นไม่ถึง1 ชั่วโมงนะเราอาจจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตั้งสัจจะก็จะมาว่าตรงนี้มันเอามาปรับใช้ได้นะถ้าเกิดคนนั้นแบบตั้งสัจจะวันนี้เราจะโดนกระแทกหนักขนาดนั้นแต่เราจะไม่หลุดเราจะอดทนใน1 ชั่วโมงเนี่ยทีนี้จะมาว่ามันปรับใช้ได้นะเรื่องของสัจจะบารมีหรือการตั้งสัจจะกับตัวเรานะฝึกฝนเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิมแล้วก็เป็นสามารถที่จะก่อเกิดความสุขถ้าเกิดเราทำได้ในระยะสั้นๆเนี่ย1 ชั่วโมงหรือ1 วันหรือ2 วันเนี่ยมันก็สามารถเกิดความสุขที่เราสัมผัสได้เลยนะแล้วก็ระยะยาวก็แน่นอนว่าเป็นความมั่นคงต่อร่างกายด้วยต่อจิตใจที่เราชนะได้ด้วยนะแล้วก็อีก2 สิ่งนะที่จะเป็นสิ่งที่จะเป็นเสริมก็คือปัญญาบารมีก็คือว่าให้เรามองเห็นในสิ่งที่เราต้องอดทนต้องอดกลั้นหรือที่จะให้สัจจะตรงนั้นว่าให้มีปัญญาบารมีด้วยก็คือว่าให้เห็นประโยชน์เมื่อเราเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราอดทนอดกลั้นนั้นก็จะทำให้เรามีความพยายามที่จะทำมันให้ได้ด้วยกันแล้วก็พร้อมถึงการอธิษฐานบารมีด้วยอธิษฐานในใจในการตั้งสัจจะแล้วก็ข้อสำคัญเมื่อเรามีปัญญาเห็นประโยชน์ด้วยมีสัจจะแล้วเนี่ยมันจะก่อเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่เพียงแค่ตั้งสัจจะหรือปัญญาที่มองเห็นนะแต่ว่ามันต้องมีขันติความอดทนและลงมือทำเมื่อลงมือทำด้วยขันติความอดทนนี่อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดผลสำเร็จขึ้นมาอดทนต่อความเย้ายวนและความคุ้นชินอันนี้ที่เราคุ้นชินมันเย้ายวนเราต้องใช้ขันติความอดทนเข้ามาที่จะสกัดกั้นมันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสิ่งเสริมที่สำคัญคือปัญญาบารมีอธิษฐานบารมีหรือขันติบารมีความอดทนมันก็จะหรือถ้าถอดมาโยมนิกรมก็ถอดมาเป็นภาษาไทยง่ายๆนะญาติโยมเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือมองเห็นผลดีเมื่อสำเร็จมองเห็นผลดีเมื่อสำเร็จตั้งใจมั่นมองเห็นผลดีเมื่อสำเร็จตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวอดทนตลอดทางและบอกตัวเองเสมอว่าคำไหนคำนั้นพูดแล้วทำอันนี้นะมองเห็นผลดีเมื่อสำเร็จก็คือว่ามองเห็นผลดีเมื่อสำเร็จมีปัญญามองเห็นนะตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวนะแล้วก็อดทนตลอดทางแล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าคำไหนคำนั้นนะต้องมีสัจจะพูดแล้วทำต้องลงมือทำนะมีสัจจะทั้งในใจทั้งเล่นวาจาออกมาแล้วก็เราต้องทำแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนสั้นๆก่อนแต่ละวันในช่วงของแต่ละวัน2 วันหรือ1 อาทิตย์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะนำมาฝึกฝนนะครับบารมีเนี่ยแปลว่าการกระทำอันประเสริฐนะครับบารมีจึงเกิดจากการกระทำไม่ใช่เกิดจากบารมีไม่ใช่เกิดมามีบารมีนะคือบารมีเนี่ยมันคือบางอย่างก็บารมีในที่นี้เราสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นด้วยการกระทำของตัวเรานะครับทีนี้ลองสัญญากับตัวเองว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยที่เราจะลดเลิกพฤติกรรมแย่ๆเริ่มจากน้อยๆแต่ทำจริงให้สัจจะกับตัวเองแล้วทำให้ได้ความตั้งใจจะค่อยๆกลายเป็นความจริงในชีวิตอันนี้อาจจะหมายว่าเป็นคำที่
ที่ทรงพลังมากนะหมายว่าความตั้งใจจะค่อยๆกลายเป็นความจริงของชีวิตเวลาที่เรามีความตั้งใจแล้วก็มีสัจจะแล้วก็คำไหนคำนั้นนะแล้วก็พูดแล้วเราก็ทำในช่วงตั้งแต่เริ่มจากสิ่งที่เป็นระยะสั้นๆนะครับหากมีพฤติกรรมใดที่อยากเลิกก็ลองเริ่มจากให้สัจจะและถ้าชนะใจตัวเองได้ก็ไม่มีอะไรทำให้เราแพ้ได้อีกโอ้ตรงนี้สำคัญมากนะอาตมาก็ว่าจริงแท้แน่นอนถ้าเราชนะใจเราได้นี่ก็ไม่มีอะไรทำให้เราแพ้ได้อีกนะ